จากตารางนี้นะครับเราจะทานโพสต์ข้อมูลหรือว่าจะพลิกตารางโดยที่คอลัมน์แรก Product นะครับจะกลายเป็นบรรทัดแรกเรียงลำดับเป็น Apple Banana Pineapple แล้วก็ Watermelon ส่วนคอลัมน์ที่2นะครับ Cell Type ก็จะกลายเป็นบรรทัดที่2เรียงลำดับตามกันมาแบบนี้แล้วก็คอลัมน์ที่3ก็จะกลายเป็นบรรทัดที่3เรียงลำดับแบบนี้เช่นกันวิธีทำนะครับเราไปที่ Transform แล้วก็ Transpose แค่นี้เลยครับจบแล้วครับเราได้ข้อมูลนะครับพลิกออกมากลายเป็น3บรรทัดตามที่ต้องการแต่มันมีนิดหนึ่งก็คือชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับ Product Cell Type แล้วก็ Grade มันหายไปถ้าเราอยากจะมีชื่อคอลัมน์อยู่ด้านซ้ายมือสุดแบบนี้นะครับมีวิธีทำนะครับผมกดกลับไปก่อนนะครับลบสเต็ปนี้ออกก่อนเราจะไปที่ Transform นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Use Header as First Row นะครับกดลงไป Header นะครับก็จะกลายเป็นบรรทัดแรกจากนั้นเราค่อย Transpose ข้อมูลตัวนี้ก็จะได้ชื่อคอลัมน์อยู่ด้านซ้ายมือ